สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้เป็นขวดแก้วนะครับขวดบรรจุภัณฑ์อาหารที่เราไม่ได้ใช้แล้วขวดน้ำพริกนะครับผมเนี่ยจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งนะครับดีกว่าทิ้งไปนะครับขวดแก้วมีความหนาจัดเก็บของได้นะครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม